อืมฟังดูเหมือนเป็นไปไม่ได้นะครับใช่ครับคือท่ามกลางเศรษฐกิจที่เอาแน่เอานอนไม่ได้แบบนี้แต่ธุรกิจที่ว่าเนี่ยกลับมีรายได้เป็นเส้นตรงเลยครับราวกับการบาเรียที่มองไม่เห็นเอาไว้ชันสูตรลับ BARTIT ขุมทรัพย์ค่าเช่าสมุยสปอตไลท์แต้มต่อปันผล 7%สวัสดีกัลยาณมิตรมดงานสายแข็งทุกท่านครับ สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานของเรางัดเอาเอกสารระดับ Heavyweight มาวางกลางบนโต๊ะเลยนะครับ ทั้งงบการเงินไตรมาส 1 ปี 2569 ล่าสุดของกอง Trust BARTIT โครงสร้างสัญญาสิทธิการเช่าฉบับเต็ม ไปจนถึงข้อมูลพฤติกรรมการเทรดของสถาบัน เพื่อพาไปแกะรอยสิ่งที่เรียกได้ว่า หลุมหลบภัยทางการเงินครับ ฮะ ซึ่งจากกองพเนินของเอกสารที่เราสกัดมานะคะ วันนี้ภารกิจของทีมงานคือการเจาะลึก 3 แกนหลักที่จะพลิกมุมลงการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานไปเลยค่ะ น่าสนใจมากครับ มีประเด็นไหนบ้างครับ ประเด็นแรกเลยเราจะไปชำแหละโครงสร้างหลังบ้านของสนามบินสมุยค่ะ ที่เขาล็อกรายได้คงที่ระดับ1,000 ล้านบาทต่อปีแบบไม่สนจำนวนนักท่องเที่ยวเลย ประเด็นที่ 2เราจะมาถอดรหัสปริศนาสุดคลาสสิกที่ว่าทำไมมูลค่าพาถึงลดลง ทั้งที่เงินปันผลยังแข็งแกร่ง มันคือแผลขาดทุนหรือว่าแค่กลไกธรรมชาติของสินทรัพย์ อื้อหือเป็นคำถามที่หลายคนสงสัยเลยนะครับ แล้วข้อสุดท้ายล่ะครับ ข้อสุดท้ายค่ะ เราจะมาเปิดโปงเกมการเงินในตลาดทุน สแกนหาช่องว่างทำกำไรในยุคดอกเบี้ยขาลง ด้วยสมการผลตอบแทนที่ได้เปรียบสุดๆค่ะ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มที่ประเด็นแรกกันเลยดีกว่า คือถ้าเรามีเครื่องผลิตเงินสดที่แบบล็อกกำไรไว้แล้วล่วงหน้าถึง 25 ปีเนี่ย หน้าตาของงบการเงินมันจะออกมาเป็นยังไง ทีมงานขอพาทุกคนไปตรวจลายนิ้วมือทางบัญชี ของเครื่องในกระแสเงินสดสมุยกันก่อนเลยครับ ได้เลยค่ะ ถ้าเรามาดูจากรายงานงบการเงินไตรมาส 1 ปี 2569 ล่าสุดนะคะ มันจะมีตัวเลขชุดหนึ่งที่สะดุดตามมากค่ะ คือผลงานความเสถียรของรายได้รวมเนี่ยมันวิ่งมาปักหมุดอยู่ที่ราวๆ293.50 ถึง 293.70 ล้านบาทค่ะ อ่าฮะ นิ่งมาก ใช่ค่ะ นิ่งสนิทเลย แล้วที่น่าตกใจคือเขาสามารถบีบอัดจนเกิดเป็นรายได้จากการลงทุนสุทธิหรือ net investment income ได้แบบเนื้อๆเน้นๆ ถึง 223.17 ล้านบาทเลยนะคะ เดี๋ยวนะครับ 223 ล้านจากรายได้ 293 นี่ อัตรากำไรมันทะลุ 75% เลยนะครับเนี่ย คือมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเนอะในธุรกิจปกติที่มันต้องมีต้นทุนค่าไฟ ค่าพนักงานหรือว่าค่าซ่อมบำรุงอะไรพวกเนี้ยครับ การตรวจลายนิ้วมือทางบัญชีตรงนี้เนี่ยแหละค่ะที่ทำให้เราเห็นความแยบยลของโครงสร้างหลังบ้าน คือต้องอธิบายกลไกแบบนี้ค่ะว่า BRIET เขาไม่ได้มีหน้าที่ไปยืนฉีกปัวหรือว่าซ่อมรันเวย์สนามบินเองเลยแม้แต่น้อยนะคะ แล้วเขาทำอะไรล่ะครับ กอง Trust เขาใช้กลไกที่เรียกว่าสัญญาเช่าดำเนินงานระยะยาวหรือ operating lease ค่ะ คือทำหน้าที่แค่ส่งมอบสิทธิการใช้ทรัพย์สิน แล้วก็รับค่าเช่าแบบล็อกเรทตายตัวหรือ fixed rent จากบริษัทกรุงเทพธนาคมจำกัดหรือ BRAM ซึ่งก็คือบริษัทย่อยของทาง Bangkok Airways หรือ BA นั่นเองค่ะ อ๋อ คือรับค่าเช่าเป็นก้อนเลย ใช่ค่ะ ปีละประมาณ 1.1 พันล้านบาทเลยนะคะ โอ้โห แปลว่าเขาผลักภาระค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน หรือพวก OPEX ทั้งหมด ไปให้ทางผู้เช่ารับผิดชอบ กอง Trust ก็คือรอรับแต่เนื้อเลยใช่ไหมครับ ถูกต้องเลยค่ะ แต่แล้วในระยะยาวล่ะครับ คือรับค่าเช่าคงที่แบบนี้ ค่าเงินเฟ้อมันไม่กินมูลค่าตายเลยเหรอครับแบบนี้ ประเด็นนี้เขาอุดช่องโหว่ไว้แล้วค่ะ คือตัวสัญญานี้เนี่ยมันพ่วงกลไกการปรับขึ้นค่าเช่าคงที่ หรือ escalation rate เอาไว้ด้วยนะคะ อยู่ที่ร้อยละ 2.0 ต่อปี ปรับขึ้นเป็นขั้นบันไดไปยาวๆ จนถึงปี 2590 ซึ่งเป็นปีที่สิ้นสุดสัญญาสิทธิการเช่าเลยค่ะ ฮะ เข้าใจละ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมตัว net investment income มันถึงได้สูงแล้วก็เสถียรขนาดนั้น ใช่ค่ะ มันคือแผงกันชนเงินเฟ้อชั้นดีเลย เดี๋ยวก่อนนะครับ ขออนุญาตสุมบททนายหน้าหอขานิดหนึ่ง คือในทางทฤษฎีมันฟังดูเป็นเกราะคุ้มครองชั้นดีก็จริง แต่แบบในโลกความจริงเนี่ย ถ้าเกิดวิกฤตหนักๆจำนวนนักท่องเที่ยวหายวับไปจากเกาะสมุย หรือว่าเที่ยวบินแกว่งตัวแบบรุนแรง กอง Trust จะไม่โดนหางเลขไปด้วยเหรอครับ เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจค่ะ ลองนึกภาพดังนี้สิครับ เหมือนเราเป็นเจ้าของตึก ปล่อยเช่าทำร้านอาหาร ถ้าลูกค้าไม่เข้าร้าน ร้านอาหารเจ๊ง ผู้เช่าก็ไม่มีเงินมาจ่ายค่าเช่าเราอยู่ดี ต่อให้สัญญาจะเขียนล็อกไว้แน่นแค่ไหนก็ตาม หรือในกรณีนี้เนี่ย ถ้าแบมจ่ายไม่ไหวล่ะครับ
การเปรียบเทียบกับร้านอาหารนี่เห็นภาพชัดเจนมากเลยค่ะแต่ความต่างของเคสนี้มันอยู่ตรงที่ตัวผู้ค้ำประกันค่ะยังไงนะครับคือในเคสร้านอาหารทั่วไปถ้าผู้เช่าทิ้งร้านเจ้าของตึกก็ต้องไปฟ้องร้องเอาเองใช่ไหมคะแต่โครงสร้างของ BAREIT เนี่ยถูกผูกโยงไว้กับความอยู่รอดของบริษัทแม่เลยค่ะเพราะ BA หรือบางกอก Airways ทำหน้าที่เป็นผู้ค้ำประกันสัญญาเช่านี้แบบเต็มจำนวนเลยค่ะอ๋อคือมีตัวแม่มาการันตีให้ใช่ค่ะทีมงานมองว่านี่แหละคือเกราะคุ้มครองชั้นดีของจริงเลยเพราะต่อให้เกิดวิกฤตที่ทำให้เที่ยวบินแกว่งตัวหรือตัวเลขนักท่องเที่ยวบนเกาะจะหายไปแบมขาดทุนยังไง BA ก็มีภาระผูกพันทางกฎหมายที่ต้องจ่ายค่าเช่า 1.1 พันล้านบาทนี้เข้ากองทรัสต์อยู่ดีค่ะเม็ดเงินค่าเช่าก็ต้องโอนเข้าคลังกองทรัสต์เต็มเม็ดเต็มหน่วยวันยันค่ำทำให้กระแสเงินสดของกัลยาณมิตรมดงานปลอดภัยอย่างสมบูรณ์แบบค่ะฟังดูเป็นปราการที่แทบจะมองไม่เห็นรอยรั่วเลยนะครับทีนี้พอเราเห็นภาพแล้วว่ากระแสเงินสดต้นทางเนี่ยมันนิ่งสนิทขนาดนี้แล้วตอนที่มันไหลลงกระเป๋าผู้ถือหน่วยล่ะหน้าตาเป็นยังไงทีมงานขอพาทุกท่านลุยลึกเข้าสู่มิติของมิติเวชศาสตร์การจ่ายผลตอบแทนกันบ้างครับได้เลยค่ะมิตินี้น่าสนใจมากคือมันมีประเด็นที่กัลยาณมิตรมดงานหลายคนค้างคาใจครับเป็นความย้อนแย้งในงบการเงินที่แบบทีมงานว่าน่าสงสัยที่สุดแล้วเราเห็นตัวเลขปันผลงวดล่าสุดจ่ายออกมาดูดีเลยนะครับอยู่ที่ 0.2 บาทต่อหน่วยแต่ถ้าไปส่องดูร่องรอยทะเบียนหลังบ้านทุนชำระแล้วหรือว่ามูลค่าพาล่าสุดเนี่ยกลับถูกปรับลดลงมาเหลือ 9.816 บาทต่อหน่วยพาร์ทลดลงเรื่อยๆใช่ครับทีมงานก็เลยอยากตั้งคำถามชวนคิดว่าการที่พาร์ทลดลงเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยแปลว่าสินทรัพย์ที่เราถืออยู่กำลังร่อยหรอหรือว่ากองทรัสต์กำลังขาดทุนอยู่เงียบๆหรือเปล่าครับจุดนี้ทำให้นักลงทุนหลายคนตกใจพอสมควรเลยค่ะพอเห็นพาร์ทลดลงปุ๊บก็อาจจะตีความไปก่อนเลยว่ากองทรัสต์กำลังดำเนินงานขาดทุนหรือเนื้อสินทรัพย์กำลังมีรอยแผลใช่ครับคนส่วนใหญ่จะคิดแบบนั้นเลยแต่จริงๆแล้วทีมงานอยากอธิบายให้เคลียร์ชัดแบบนี้ค่ะว่านี่คือธรรมชาติปกติของสินทรัพย์ประเภทสิทธิการเช่าหรือ leasehold ค่ะมันเป็นธรรมชาติของมันเหรอครับใช่ค่ะลองนึกภาพอุปไมยเหมือนกับนาฬิกาทรายนะคะสมมุติว่าทรายในกระเป๋าบนคือเวลา25ปีในสัญญาเช่าส่วนทรายที่ร่วงลงมาสู่ฐานด้านล่างคือกระแสเงินสดค่ะเห็นภาพครับพอเวลาเดินไปเรื่อยๆทรายข้างบนก็ต้องลดลงอายุสัญญาเช่าก็สั้นลงกองทรัสต์จึงต้องทยอยคืนสภาพคล่องหรือเงินต้นเนี่ยกลับไปให้ผู้ถือหน่วยในรูปแบบของการลดทุนค่ะเพื่อสะท้อนอายุสัญญาที่ลดลงควบคู่ไปกับการจ่ายเงินปันผลจากกำไรสุทธินะคะแบบนี้นี่เองดังนั้นการลดทุนมันไม่ใช่รอยแผลขาดทุนจากการดำเนินงานแต่อย่างใดเลยค่ะมันเป็นแค่กลไกทางบัญชีเข้าใจแล้วครับแปลว่าการที่พาลดลงเหลือ 9.816 มันคือการทยอยคืนเงินต้นกลับเข้ากระเป๋าเรานี่เองแต่แบบเพื่อให้ชัวร์ว่าเนื้อในของสินทรัพย์ไม่ได้เสื่อมค่าตามพาเรามีตัวเลขสถิติอะไรมายืนยันความแข็งแกร่งตรงนี้ไหมครับมีแน่นอนค่ะพิสูจน์ได้ง่ายๆด้วยระดับมูลค่าสินทรัพย์สุทธิหรือ NAV ล่าสุดเลยค่ะตัวเลขอยู่ที่เท่าไหร่ครับล่าสุดเนี่ยยืนแข็งแกร่งตระหง่านอยู่แท้10 บาทกับ54สตางค์ต่อหน่วยเลยค่ะเดี๋ยวนะครับพาลดลงเหลือ 9.816 แต่ NAV กลับสูงกว่าอยู่ที่10 บาทนิดๆทำไมมันถึงสวนทางกันแบบนั้นล่ะครับในเมื่ออายุสัญญาสั้นลงมูลค่ามันก็ควรจะลดลงตามใช่เหรอนี่แหละค่ะคือความลับที่ซ่อนอยู่การที่ NAV สูงกว่าพามันสะท้อนให้เห็นเนื้อสินทรัพย์ภายในที่แท้จริงค่ะว่านักประเมินราคาอิสระเขามองเห็นศักยภาพการสร้างรายได้ของสนามบินสมุยว่ามันมีมูลค่าสูงกว่าการตัดจำหน่ายทางบัญชีเสียอีกค่ะแต่พอเราหันไปดูราคาในกระดานเทรดเนี่ยบางช่วงราคามันกับสวิงสวายย่อลงมาจนทำให้นักลงทุนรายย่อยใจคอไม่ดีถ้าของมันดีขนาดนี้ทำไมตลาดถึงเทขายล่ะครับทีมงานคิดว่าเราต้องมาส่องกลไกตลาดทุนปัจจุบันเพื่อถอดรหัสพฤติกรรมนี้กันแล้วล่ะค่ะงั้นเราเข้าสู่พาร์ทสุดท้ายเลยครับแฉเหลี่ยมตลาดทุนมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับคือต้องยอมรับว่าบริบทการลงทุนทุกวันนี้มันมีตัวแปรเพิ่มเข้ามาค่ะช่วงนี้โปรแกรมเทรดอัตโนมัติอย่างควอนแล้วก็บอร์ดความถี่สูงหรือ HFT เนี่ยพยายามปั่นกระแสเทขายสินทรัพย์เสี่ยงกันค่อนข้างหนักค่ะพวกโปรแกรมเทรดนี่เองทีมงานสังเกตเห็นเหมือนกันครับจังหวะที่ราคาแกว่งลงแรงๆมักจะเกิดจากการที่อัลกอริทึมพวกนี้ใช้พฤติกรรมที่เราเรียกว่าเหลี่ยมบอทสับขาหลอกใช่ไหมครับใช่เลยค่ะเหลี่ยมบอทสับขาหลอกแบบชัดเจนเลย
คือศาสตร์ของเทขายออกมากดราคาหลวงให้รายย่อยที่ดูกราฟอยู่ทนความผันผวนไม่ไหวเกิดอาการแพนิคแล้วก็ยอมหลุดพอร์ตตัดขาดทุนทิ้งออกมา ถูกต้องค่ะ มันคือการเล่นกับความตระหนกของรายย่อย แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ถ้าเราไปดูการเคลื่อนไหวของเงินทุนสถาบันหรือ smart money เขาไม่ได้แพนิคตามเลยค่ะ เอ้าแล้วเขาทำอะไรอยู่ครับช่วงนั้น เขากำลังเล่นเกมยาวค่ะ ทำการสลับกลุ่มอุตสาหกรรม หรือที่เรียกว่า sector rotation โยกเม็ดเงินออกจากสินทรัพย์ที่อ่อนไหว ไหลเข้าหาหลุมหลบภัยที่มีกระแสเงินสดสม่ำเสมออย่าง VAREIT นี่แหละค่ะ อืม คือสถาบันเขามองทะลุกราฟระยะสั้น ไปหาตัวโครงสร้างสัญญา 1.1 พันล้านบาทที่เราคุยกันตอนแรก ทีนี้ทีมงานอยากกางสมการแห่งความได้เปรียบให้มดงานฟังหน่อยครับ ในสภาวะที่ทิศทางดอกเบี้ยจ่ายนโยบายเริ่มหักหัวอ่อนตัวลงแบบนี้ การถือครองกองทรัสต์ตัวนี้มันมีข้อดียังไงบ้างครับ จังหวะนี้แหละค่ะที่ทำให้เกิดสมการที่เราเรียกว่าแต้มต่ออสมมาตรค่ะ แต้มต่ออสมมาตรอธิบายเพิ่มนิดนึงครับ ได้ค่ะ คือภายใต้สภาวะที่ดอกเบี้ยนโยบายกำลังจะลดลงเนี่ย การได้ครอบครองสินทรัพย์ที่ล็อกอัตราผลตอบแทนปันผลขอบบน หรือ dividend yield ไว้ในระดับสูงลิ่วถึงร้อยละ 7.18 ถึง 7.45% เนี่ยถือเป็นแต้มต่อที่ได้เปรียบมหาศาลเลยนะคะ เพราะดอกเบี้ยข้างนอกมันลดลงแต่ปันผลเรายังสูงอยู่ ใช่ค่ะ มันชี้ให้เห็นโครงสร้างอสมมาตรที่ชัดเจนมาก คือขาลงหรือดาวไซด์ของเราเนี่ยถูกบล็อกไว้สนิทด้วยสัญญาเช่าระดับพันล้านที่หนาตัก มีตัวแม่ค้ำประกันไว้ แล้วขาขึ้นล่ะครับ ส่วนอัพไซด์หรือขาขึ้นมันกลับเปิดกว้างอสมมาตรเลยค่ะ เพราะเมื่อดอกเบี้ยลดลงส่วนต่างอัตราผลตอบแทนหรือ yield spread มันจะยิ่งกว้างขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งมันจะนำไปสู่การปรับประเมินมูลค่าใหม่หรือรีเรทราคาในกระดานนั่นเองค่ะ โอ้โห เป็นสมการที่ฝ่ายเราถือไพ่เหนือกว่าชัดเจนเลยนะครับ ปิดประตูดาวไซด์แล้วเปิดประตูอัพไซด์รับเม็ดเงินไหลเข้าจากการสลับกลุ่มของสถาบัน ทั้งหมดนี้เนี่ยสะท้อนแก่นสารของการลงทุนเลยนะครับว่า วินัยในการคุ้มพอร์ต และการมองทะลุความผันผวนระยะสั้น คือหัวใจสำคัญของการยืนหยัดในตลาดเลยครับ จริงค่ะ ถ้าเราเข้าใจโครงสร้างลึกๆแบบนี้ เราก็จะไม่ตกเป็นเหยื่อของความผันผวนระยะสั้นค่ะ ลึกซึ้งและคมคายมากครับ วันนี้ทีมงานต้องกราบขอบพระคุณยอดซุปเปอร์แตงส์และค่ากาแฟรสธรรมชาติ ที่กัลยาณมิตรมดงานส่งมาสนับสนุนหลังบ้านอย่างอบอุ่นมากๆเลยนะครับ ใช่ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ หลังจากที่เราตรวจลายนิ้วมือทางบัญชี เห็นสัญญาล็อกค่าเช่าสมุยพ่วงแผงกันชนปันผลหนาตักระดับ 7% ของ Barisit แล้วเพื่อนสีคิดว่าการคว้าแต้มต่ออสมมาตรในกองทรัสต์ช่วงดอกเบี้ยขาลงรอบนี้ คือบังเกอร์จำกัดความเสี่ยงที่ดีที่สุดสำหรับพอร์ตครึ่งปีหลัง หรือว่าเหลี่ยมบอร์ดสับขาหลอก จะหมุนเม็ดเงินไปเข้าทำกำไรกลุ่มคอมมอดิตี้ก่อน คอมเมนต์มุมมองรสชาติใหม่ของคุณไว้ใต้คลิปได้เลยครับ รออ่านคอมเมนต์ของทุกคนอยู่นะคะ ท้ายที่สุดนี้ทีมงานมีประเด็นหนึ่งอยากทิ้งทวนให้กัลยาณมิตรมดงานไปตกตะกอนกันต่อครับ ในเมื่อสินทรัพย์ประเภทสิทธิการเช่าที่ล็อกรายได้นิ่งๆแบบนี้กำลังกลายเป็นเป้าหมายหลักที่ Smart Money จ้องจะโกยเข้าพอร์ตในช่วงดอกเบี้ยขาลงคำถามก็คือในอนาคตนักลงทุนรายย่อยอย่างพวกเราจะยังเหลือช่องว่างให้เข้าไปจับจองสินทรัพย์โครงสร้างพื้นฐานระดับประเทศที่ปันผลสูงแบบนี้อยู่อีกไหมหรือว่ามันจะถูกรายใหญ่กว้านซื้อจนหมดกระดานฝากไว้ให้ขบคิดกันดูนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่งยืนทันหุ้นไปพร้อมกัน